สวัสดีค่ะครั้งนี้เป็นการไปฝรั่งเศสครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะคะไปครั้งแรกแน่นอนเราอยากไปให้ถึงมหานครปารีสอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราอาจจะไม่ใช่สายเมืองใหญ่อย่างเดียวเรายังอยากจะไปธรรมชาติที่สวยงามของฝรั่งเศสอยากไปเมืองเล็กๆที่เป็นเมืองในเทพนิยายอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะรวมทั้งหมดเนี้ยเข้ามาอยู่ในทริปนี้ทริปเดียวของเราขอตั้งชื่อทริปนี้ว่าฝรั่งเศสจากเขาสู่เมืองนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปแรกนี้เราจะเล่าแผนการเที่ยวของเราทั้งหมดให้ฟังกันก่อนคร่าวๆค่ะเราออกเดินทางจากกรุงเทพสุวรรณภูมิในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะแล้วก็จะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสกัน9วัน8คืนเต็มๆเป็นการเที่ยวฝรั่งเศสซะ90%กว่าค่ะแล้วก็มีสวิตเซอร์แลนด์เป็นของแถมเล็กน้อยถ้าสังเกตจากแผนที่ก็จะเห็นว่าเราจะเที่ยวเน้นไปทางฝั่งตะวันออกของฝรั่งเศสนะคะแล้วเดี๋ยวเราจากกรุงเทพเนี่ยเราจะไปต่อเครื่องที่โดฮาแล้วบินไปลงที่สนามบินเจนีวาซึ่งเป็นสนามบินที่มีความพิเศษเพราะว่าเขามีทั้งส่วนที่เป็นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ของฝรั่งเศสด้วยวันแรกนะคะเมื่อเราบินไปลงที่สนามบินเจนีวาแล้วเราก็จะรับรถเช่านะคะขับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งไปนอนเมืองใกล้ๆนะคะแต่ว่าได้มีความโรแมนติกมากๆเลยนะบรรยากาศเมืองนี้เขาได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกแห่งแอลป์ด้วยนั่นคือเมืองแอนเนสซีค่ะวันต่อมานะคะเราก็จะขับรถไปหาเทือกเขาแอลป์ให้ใกล้เข้าไปอีกนะคะเราจะไปนอนเมืองชาโมนีมองบลังนะคะซึ่งเขาเป็นประตูสู่ยอดเขาสูงสุดของแอลป์นั่นคือเทือกเขามองบลังนั่นเองวันแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ขึ้นยอดเขาค่ะเราจะไปเที่ยวถ้ำน้ำแข็งกันที่แกลเซียชื่อว่าเมอร์เดกลาสเป็นแกลเซียใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสนะคะเช้าวันที่3เนี่ยอากาศถึงจะดีขึ้นมาแล้วเราถึงได้ขึ้นเขาเป็นยอดเขาชื่อไอกูดูมิดิซึ่งมันเป็นที่ที่จะไปชมมองบลังได้ใกล้ที่สุดนะคะอยู่ใกล้กับมองบลังมากๆส่วนตอนบ่ายเราจะลงจากเขาไปเมืองเล็กๆริมทะเลสาบเจนีวาไปตามหาต้นกำเนิดน้ำแร่ชื่อดังเอวิองกันวันที่4ของการเดินทางเราจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันหน่อยค่ะเราจะไปเมืองชื่อว่านิวชาเทลเป็นเมืองเทพนิยายเมืองแรกที่เราจะไปกันในทริปนี้นะคะเขาเป็นต้นกำเนิดเป็นฉากของเทพนิยายเรื่อง Mary Poppins ถ้าใครเคยได้ยินก็คืออยู่ยุคเดียวกับเรานี่แหละส่วนตอนเย็นเราจะไปนอนที่เมืองต้นกำเนิดของรถเปอร์โยชื่อว่ามองเบริยาวันที่5นะคะเราจะเริ่มขยับจากฝรั่งเศสส่วนที่ใกล้กับสวิตเซอร์แลนด์นะไปสู่แคว้นอัลซาสซึ่งเป็นฝรั่งเศสส่วนที่ใกล้กับชายแดนเยอรมันค่ะเราจะไปเที่ยวหมู่บ้านน่ารักมากๆนะคะชื่อหมู่บ้านเอกิสฮามเป็นหมู่บ้านเทพนิยายอันที่2แล้วนะแล้วก็จะตอนกลางวันจะไปทานบุฟเฟ่อาหารเอเชียซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะหาราคานี้ได้ในยุโรปนะคะอาหารดีมากๆแล้วก็ตอนบ่ายหลังจากอิ่มแล้วก็ค่อยไปเที่ยวเมืองเทพนิยายน่ารักแห่งที่3นั่นก็คือเมืองคอม่ารับรองว่าความน่ารักมันเต็มไปหมดเลยค่ะเล่าแผนการเที่ยวมาถึงครึ่งทริปละลืมบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราก็จะพยายามรวบรวมค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะอย่างเช่นค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพไปถึงเจนีวาแล้วก็จากปารีสกับกรุงเทพเนี่ยของกาตาร์แอร์เวย์นะคะชั้น Economy 3640 บาทต่อคนวันที่6เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านน่ารักส่งท้ายนะคะชื่อว่าหมู่บ้านไคลเซอร์สเบิร์กซึ่งเราได้เจอกับร้านครัวซองที่เราประทับใจมากที่สุดในชีวิตและในการเที่ยวฝรั่งเศสครั้งนี้นะคะหลังจากนั้นจะไปเที่ยวปราสาทยุคกลางสำคัญของแคว้นอัลซาสชื่อว่าโอคานิสบวกแล้วก็ค่อยเข้าสู่เมืองหลวงอัลซาสนั่นคือเมืองสตราสบวกค่ะลืมบอกว่าหลังจากวันที่6คือเราคืนรถเช่าแล้วนะคะเราจะเที่ยวสตราสบวกส่งท้ายในช่วงเช้าวันที่7นะหลังจากนั้นทำการย้ายนะคะนั่งรถไฟข้ามมายังใจกลางของฝรั่งเศสนั่นคือมหานครปารีสนะคะมันไม่ได้อยู่ตรงกลางหรอกแต่มันเป็นศูนย์กลางเป็นหัวใจของฝรั่งเศสก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามันคึกคักซะเหลือเกินแล้วเราจะมาสำรวจเมืองใหญ่ที่สุดด้วยกันนะคะไปยังแลนด์มาร์คที่คนที่มาครั้งแรกอย่างเราควรจะมาทั้งหลายนะคะถึงแม้เวลาในปารีสของเราจะค่อนข้างน้อยนะคะรวมๆประมาณ2วันเนี่ยเราก็จะได้ไปทั้งพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะไปนั่งล่องเรือในแม่น้ำแซนชมปารีสนะคะโดยที่ไปชมหอไอเฟลด้วยแล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวภายในโบสถ์นอตเทอร์ดามนะคะมหาวิหารนอตเทอร์ดามที่เพิ่งบูรณะเสร็จหลังจากเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปี2019นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาหารเราก็ค่อนข้างได้ชิมอาหารฝรั่งเศสดีๆหลายร้านเหมือนกันที่ปารีสแล้วก็ตลอดทริปเราก็มีอาหารดีๆเยอะโดยเฉพาะครัวซองอร่อยมากๆหลายร้านเลยอยากจะให้มาลองตามชมกันดูนะคะเล่าแผนเที่ยวจบเราก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานฮามัดอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตของกาตาร์พอดีเลยนะคะเดี๋ยวเรารอต่อเครื่องประมาณ3ชั่วโมงค่ะและเกตที่เราจะขึ้นเครื่องต่อก็อยู่ที่โซนออชาร์ดเหมือนเดิมนะคะเดินไปเดินมาก็เจอกับร้านมองบลังเราก็เลยไปเซิร์ชว่าเอ๊ะ
ร้านมองบลังมันเกี่ยวข้องอะไรกับยอดเขามองบลังที่ฝรั่งเศสที่เรากำลังจะไปก็พบว่าเขาถึงแม้เขาจะเป็นแบรนด์เยอรมันนะแบรนด์เนี่ยแต่เขาได้รับแรงบันดาลใจจากยอดเขามองบลังซึ่งเป็นยอดเขาสูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์อะเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณภาพสูงสุดอยากให้แบรนด์เขาสูงส่งและยิ่งใหญ่เหมือนกับเทือกเขามองบลังยอดเขามองบลังเขาก็เลยตั้งชื่อตามนั้นค่ะเครื่องที่จะไปเจนีวาดูข้างนอกลำเหมือนเล็กนะคะแต่จริงๆก็เป็นที่นั่ง333อยู่นะแล้วก็เก้าอี้กับจอใหม่กว่าลำที่มาจากกรุงเทพอีกค่ะสำหรับไฟล์นี้นะคะบินกันประมาณ6ชั่วโมงครึ่งเขาจะเสิร์ฟอาหารเป็นมื้อกลางวันนะคะโปรตีนในอาหารเขาก็จะเป็นไก่เป็นซีฟู้ดเป็นเนื้อนะคะจะไม่มีโปรตีนที่เป็นเนื้อหมูสำหรับสายการบินกาตาร์นะเรื่องรสชาติเราก็ขอไม่คอมเมนต์ละกันเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยเอนจอยกับอาหารบนเครื่องบินเท่าไหร่ข้อดีอย่างหนึ่งที่เราค้นพบจากการนั่งไฟล์ไปที่เจนีวาไม่ได้ลงปารีสนะคะคือคนน้อยมากเรานั่งกันได้สบายเลยเพราะมีคนไม่ถึงครึ่งลำตอนที่เครื่องใกล้ลงที่สนามบินเจนีวาเพื่อนๆอย่าลืมดูวิวนะคะเพราะว่าเราจะบินอยู่เหนือเทือกเขาแอลป์เลยแล้ววิวสวยมากๆแล้วเราก็มาถึงท่าอากาศยานเจนีวานะคะเราเข้าใจกันมาตลอดมันเป็นของสวิสใช่ไหมแต่อย่างที่บอกเขาเป็นมีส่วนที่เป็นของฝรั่งเศสอยู่ในนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวพอเรารับกระเป๋าผ่านตม.เช็ควีซ่าแล้วเราก็จะไปเดินไปหาส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น French sector ค่ะที่เราต้องเดินไปหา French sector ก่อนก็เพราะว่าเราไปเช่ารถไว้ที่ฝั่ง French sector นะคะเพราะมันราคาถูกกว่าเช่าจากฝั่งสวิสเพื่อนๆรู้ไหมคะว่านอกจากสนามบินที่เขาแบ่งกันแล้ว2ประเทศเนี้ยทะเลสาบเจนีวาเขาก็แบ่งกันปกครองค่ะเป็นของสวิสสักประมาณ 60% เป็นของฝรั่งเศส 40% เดี๋ยวคราวนี้เราจะได้ไปเที่ยวเมืองรอบๆทะเลสาบเจนีวาที่อยู่ฝั่งฝรั่งเศสเป็นหลักเลยจะผ่านตรงนี้ได้จะต้องมีboarding pass นะคะของการที่เป็นไฟล์บินวันนี้ถึงจะสามารถผ่านไป French sector ได้ต้องมี boarding pass คราวนี้เราก็เลือกใช้อาราโมเจ้าเดิมค่ะเนื่องจากราคาถูกสุดกว่าเพื่อนอีกแล้วแล้วก็เราจะเช่าจากสนามบินเจนีวานะคะไปคืนที่สตราสบวร์กเป็นระยะเวลาการเช่าทั้งหมด5วันระหว่างนี้เราก็อยากจะมาแชร์ข้อแนะนำนิดหน่อยที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับการเช่ารถจากประสบการณ์ตรงของเราครั้งนี้นะคะเราก็คิดว่าการรับและคืนรถที่เดิมมันถูกสุดอยู่แล้วล่ะแต่เราอยากจะรับและคืนต่างเมืองเดี๋ยวเราจะไปคืนที่สตราสบวร์กเนี่ยเราก็เทียบราคาแล้วก็พบว่าอาราโมเนี่ยถูกสุดแล้วก็ถ้าเป็นอาราโมฝั่ง French sector ด้วยนะคือเป็นฝั่งที่เป็นของฝรั่งเศสก็จะถูกกว่าฝั่งสวิสค่ะ2ก็คือการเช่าก็จะต้องใช้เอกสารเนาะใบขับขี่สากลจะเป็นแบบ1ปีหรือ3ปีก็ได้นะคะในสำหรับประเทศฝรั่งเศสสวิสที่เราจะขับผ่านแล้วก็ให้นำใบขับขี่ไทยมาด้วยค่ะแล้วก็ต่อมาก็คือบัตรเครดิตนะบัตรเครดิตเนี่ยเขาบอกว่ารับเฉพาะบัตรเครดิตธนาคารเท่านั้นไม่รับ virtual bank นะคะเรามีการเอาบัตรเครดิตของไทยที่หนึ่งมาเขาไม่มีชื่อธนาคารบนบัตรแล้วกลายเป็นว่าบริษัทก็เลยไม่รับของเราค่ะแนะนำว่านำบัตรเครดิตมาเผื่อสัก2ใบก็ดีนะคะแล้วก็เวลาเลือกประกันรถเช่าเนี่ยเราแนะนำว่าเลือกประกันแบบ full stream เลยนะเต็มที่ไปเลยเพราะว่าเวลาถ้ามีการขีดข่วนรถอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังแล้วก็อย่าลืมระบุให้แน่ๆนะคะตอนเช่าว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติขณะเราระบุแล้วพอมาถึงเขายังบอกว่าคุณขับรถเกียร์กระปุกได้หรือเปล่าเขาจะให้รถที่เป็นเกียร์แมนนวลกับเราแล้วพอเราไปรับรถนะคะอย่าลืมเช็คสภาพรถให้ดีก่อนนะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอรอบคันเอาไว้ด้วยแล้วก็ที่เนี่ยยังดีนะคะเขามีเจ้าหน้าที่ในการรับรถให้เราเขาก็สามารถแนะนำการต่อ Android Auto ฝาน้ำมันใช้อะไรฝาถังน้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาสอนเราได้ค่ะอีกอย่างที่สำคัญมากๆคือถ้าเราจะขับเข้าทางด่วนสวิสอย่างเช่นทริปเราเนี่ยนะคะเราจะต้องมีวิกเน็ตของสวิสนะวิกเน็ตเนี้ยอาจจะเป็น e-วิกเน็ตคือไม่มีแปะก็ได้หรือเป็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่หน้ารถก็ได้เพราะฉะนั้นต้องเช็คก่อนถ้าโชคดีก็คือมีคนซื้อวิกเน็ตเอาไว้แล้วมันใช้ได้ทั้งปีเราก็จะไม่ต้องเสียค่าวิกเน็ตอีก40 ฟรังสามารถเช็คได้ตามเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้ได้เลยและคราวนี้เราก็โชคดีค่ะมีคนที่เช่าก่อนหน้าซื้อวิกเน็ตไว้ให้เราแล้วอันนี้เราออกจากที่รับรถแล้วนะคะยังปิดเพลงไม่เป็น ทุลักทุเลหน่อยเพราะว่ารถเป็น Android Auto ค่ะยังไม่เคยใช้เลยเชยนั่นเองยัง
ปิดวิทยุไม่เป็นเลย แต่ว่าเสียเวลาหาเน็ตอะไรนานมากก็เลยออกก่อนละ เดี๋ยวจะไปถึงช้า นี่เราอยู่ที่สนามบินเจนีวาฝั่ง French Sector ค่ะ เราจะขับรถกันประมาณ1ชั่วโมงนะคะไปนอนเมืองใกล้ๆเมืองแอนเนสซี่จุดมุ่งหมายแรกคืนนี้ของเราชื่อเมืองเซเบรีเยเส้นทางขับของเราวันนี้เนี่ยขับออกมาจากสนามบินประมาณไม่ถึง5นาทีค่ะก็จะเข้าเขตสวิตเซอร์แลนด์เข้าทางด่วนสวิตเซอร์แลนด์แล้วเดี๋ยวขับมาอีกไม่นานค่ะก็จะเนี่ยกำลังจะผ่านแดนกลับเข้ามาฝรั่งเศสอีกละเขาจะผ่านกันแบบไร้รอยต่อเลยนะนี่เราถ่ายให้ดูก็คือขับผ่านด่านได้ไม่ได้มีใครเรียกตรวจอะไรค่ะอันนี้คือเราข้ามแดนจากสวิตเซอร์แลนด์ข้ามกลับมาฝรั่งเศสเรียบร้อยเนี่ยเหรอ เราจะไปอันซี A41 เดี๋ยวต้องรับบัตรถึงทางด่วน ทางด่วนของสวิสใช้วิกเน็ตใช่ไหมคะแต่ทางด่วนของฝรั่งเศสจะต้องชำระเงินมีการชำระหลายแบบอันแรกที่เราเจอนี่คือเราต้องรับบัตรตอนเข้าแล้วก็ไปคืนบัตรตอนออกด้วยค่ะแล้วค่อยคิดเงินตะกี้ตอนช่องทางเข้าเพื่อนๆห้ามเข้าตัว T นะคะตัว T นี่คือเป็นออโต้คล้ายๆ Easy Pass ของบ้านเราถ้ารับบัตรก็คือจะต้องไปเสียบบัตรนี้อีกทีตอนทางออกนะคะสอดบัตร ชาวเอเชียแขนสั้นอย่างเราอย่าลืมขับชิดซ้ายหน่อยนะคะมักจะประสบปัญหาสอดบัตรไม่ถึงต้องถอดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็เปิดประตูออกไปสอดบัตรเลยทีเดียวหลังจากสอดบัตรเสร็จก็ใช้บัตรเครดิตหรือทราเวลการ์ดก็ได้นะคะแตะเพื่อจ่ายพอเราจ่ายสำเร็จไม้กั้นก็จะยกขึ้นค่ะการขับรถในวันแรกของทริปต่างประเทศทุกทริปก็จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆเสมอนะคะแต่ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเราคืนนี้แล้วค่ะคราวนี้เราก็เลือกจองเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ห่างออกมาจากเมืองแอนเนสซี่นิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าในเมืองแอนเนสซี่ราคามันก็จะสูงกว่านี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็อันนี้ก็มีที่จอดรถให้ด้วยฟรีด้วยค่ะข้างในก็เย็นเหมือนกันนะขึ้นเหมือนพวกโอ้มีเตาผิงเลยนี่เปิดไฟแบบชมห้องมีครัวเล็กๆค่ะครัวมีเตาอบเตาไฟฟ้าตู้เย็นไมโครเวฟหอบนะเนี่ย แบกกระเป๋าขึ้นบันได1 ชั้นมีห้องนั่งเล่นเวลาเข้าบ้านพักที่เป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยโดยมากเขาก็เป็นเซลฟ์เช็คอินเนาะก็คือให้เราเช็คอินเข้ามาเองเลยเราก็พยายามเช็คอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยนะคะว่ามันไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วก็รวมทั้งน้ำอุ่นบางทีสำคัญมากสำหรับเวลาที่อากาศหนาวเนาะสำหรับอพาร์ตเมนต์นี้เราก็สะอาดดีนะคะแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนอะไรดีเราจองผ่าน booking.com ที่ราคา€89ต่อคืนห้องพักเรายังมีระเบียงให้ออกไปชมวิวนะคะจริงๆแล้วข้ามถนนไปเนี่ยก็เป็นทะเลสาบแอนเนสซี่แล้วค่ะตอนนี้เวลาใกล้ๆ6 โมงเย็นค่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์เข้าไปเที่ยวในเมืองแอนเนสซี่ไปหาอะไรทานกันนิดนึงรถเมล์คนละ€2นะคะต่อเที่ยวจ่ายเงินสดกับคนขับได้เส้นทางการขับรถรวมทั้งเส้นทางรถสาธารณะเนี่ยเราสามารถเซิร์ชจาก Google Map ก็แม่นยำดีนะคะเมืองแอนเนสซี่เนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบชื่อเดียวกันนะคะเขาได้รับการยกย่องว่าไข่มุกแห่งแอลป์หรือบางทีเขาก็เรียกว่าเวนิสแห่งแอลป์เพราะว่าเขามีเทือกเขาแอลป์แล้วใช่ไหมแล้วเขายังมีคลองเล็กๆที่ไหลผ่านเข้าไปในเขตเมืองเก่าของเมืองแล้วลองมาดูน้ำในคลองที่นี่กันค่ะเขาบอกว่าคลองที่นี่เป็นคลองที่น้ำใสมากที่สุดในยุโรปเลยหรือเปล่าไม่รู้หรือในฝรั่งเศสก็จริงนะคะเนี่ยใสมากเลยเห็นสาหร่ายข้างล่าง
เดินไปเดินมาก็มาถึงสะพานตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปองเปียเร่สะพานแล้วก็จะได้วิวที่เป็นเอกลักษณ์ของอันซีตรงนี้ก็คือปราสาทที่อยู่กลางน้ำนะคะปราสาทกลางน้ำนี่เขาว่าสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่12นะคะแล้วก็เคยใช้เป็นทั้งที่ว่าการเมืองแล้วก็เคยเป็นคุกด้วยแค่สัมผัสแรกที่ได้มาแอนซี่นะคะรวมทั้งฝรั่งเศสเราก็สัมผัสได้ถึงความโรแมนติกของเมืองและประเทศนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานมื้อเย็นกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปดูคลองที่ได้ชื่อว่าเป็นคลองที่สวยที่สุดในเมืองแอนซี่กัน One chicken burger and One chicken burger? With you? yes here and one original smash Double stack ou normal? ของเราเป็น original smash burger ค่ะ11ยูโรส่วนของเพื่อนเป็น chicken burger 13ยูโรเขาเสิร์ฟพร้อมเป็นไฟรายนะมีเคชัพกับมายองเนสให้แล้วใจดีซองเคชัพน่ารักมากด้วยกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานต่อนะคะตะกี้เราเดินผ่านร้านไอติมร้านหนึ่งตอนก่อนถึงร้านเบอร์เกอร์คิวยาวมากเลยไปลองดูกันสิ1สกู๊ป 3.5 ยูโร2รส6ยูโร3รส 7.5 นะคะด้วยยังตกใจในราคาพอสมควรก็เลยสั่งมาแค่สกู๊ปเดียวนะคะเราสั่งสกู๊ปเล็กอ่ะเขาให้เขาให้สกู๊ปเล็กแบบธรรมดาอันนึงแล้วก็ได้แถมสกู๊ปน้อยจิ๋วไผ่ทองช็อกโกแลตข้างบนนิดนึงค่ะช็อกโกแลตเข้มข้นอยู่นะตรงนี้ก็สวยเป็นวิวประจำแหมตรงสุดคลองตรงนู้นเลยเดี๋ยวจะพาเดินไปดูมันก็จะเป็นสะพานที่เรียกว่าสะพานคู่รักหรือสะพานแห่งความรักตอนนี้เกือบ2 ทุ่มพระอาทิตย์กำลังจะตกเป็นโชคดีของเราที่ฝนยังไม่ตกนะได้เห็นเมืองอันซีอันโรแมนติกสวยงามเป็นบรรยากาศที่ดีของตอนเย็นวันเสาร์ทุกคนก็มาขี่จักรยานมาปิกนิกมาเดินชมมาเล่นสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยงามมากๆคลองตรงนี้ก็จะไปเชื่อมกับทะเลสาบอันซีนะคะซึ่งก็เป็นแหล่งกิจกรรมแล้วก็ที่พักผ่อนหย่อนใจวิวฉากหลังของอันซีก็คงเป็นเทือกเขาแอลป์แหละวันนี้ตอนเราบินลงมาก็คือเทือกเขาแอลป์อยู่ใต้เราอะสวยงามมากมาแล้วนะนี่มันไปคาบไม้คาบขยะอะไรเนี่ยงงแล้วมันก็จะมาวางไว้แถวนี้หลายรอบแล้วแล้วมันก็มาหย่อนไว้แล้วก็ลงไปที่ก้นใหม่เอามาใหม่วางเหมือนพยายามจะพาดอยู่บนรั้วเหล็กอ่ะมันจะก่อสร้างรังเหรอเนี่ยเห็นปะเอาไปแล้วมันจะจมลงไปอีกแล้วขยันนะเหนื่อยไหมดูยืนนินทานกเจ้าถิ่นแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับที่พักกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะมืดเกินไปตอนนี้ช่วงนี้พระอาทิตย์ก็ตกประมาณสัก20:30 น.นะคะเราก็นั่งรถบัสนะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะกลับเนี่ยเป็นวิ่งทางเดียวกันชื่อสาย Y15 นะคะจบลงแล้วนะคะสำหรับวันแรกในฝรั่งเศสของเราเป็น1 วันอันยาวนานนะคะบินลงมาแล้วก็เที่ยวเลยก็เหนื่อยกันนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มขับรถ
เข้าไปใกล้กับเทือกเขาแอลป์มากขึ้นนะคะเราจะไปเมืองชาโมนีมองบลังเป็นประตูสู่ยอดเขามองบลังกันค่ะแล้วก็เราจะพาไปดูแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนี้ทั้งหมดเลยนะคะที่เราเที่ยวได้จากเมืองนี้นะทั้งทานน้ำแข็งถ้ำน้ำแข็งแล้วก็ไปขึ้นกระเช้าขึ้นสู่ยอดเขาไอกูดูมิดิเพื่อจะชมมองบลังกันแบบ close up เลยนะคะแล้วมาติดตาม JP on the go ตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ